สวัสดีค่ะทิติมาทองสมตัวแทนจากกองพัฒนาการตลาดฝ่ายตลาดวันนี้จะมาอธิบายกระบวนการจำหน่ายยาเส้นพองนะคะการจำหน่ายยาเส้นพองเป็นกระบวนการที่ซับซ้อนและมีขั้นตอนมากมายคู่มือนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจขั้นตอนต่างๆตั้งแต่การรับใบสั่งซื้อจนถึงการรับรองการส่งออกเพื่อให้สามารถดำเนินธุรกิจได้อย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพโดยเริ่มต้นจากรับใบสั่งซื้อจากลูกค้าผ่านระบบอีคอมเมิร์ซเมื่อได้รับใบสั่งซื้อแล้วให้แจ้งฝ่ายจัดหาและรักษาพัสดุและฝ่ายการพิมพ์เพื่อเตรียมวัสดุที่จำเป็นสำหรับการผลิตยาเส้นพองดำเนินการขออนุมัติการขายจากผู้ว่าการเพื่อให้มั่นใจว่าการขายเป็นไปตามกฎระเบียบจัดทำเอกสารยืนยันการขายและใบแจ้งหนี้ Proforma Invoice ในระบบขายต่างประเทศแจ้งลูกค้าลงนามใน Proforma Invoice เพื่อยืนยันการสั่งซื้อและดำเนินการชำระเงินส่งหลักฐานการชำระให้ฝ่ายบัญชีและการเงินเมื่อได้รับการยืนยันการชำระเงินแล้วให้แจ้งฝ่ายผลิตเริ่มกระบวนการผลิตยาเส้นพองจัดทำใบแจ้งหนี้และ Packing List ในระบบขายต่างประเทศเพื่อประกอบการยื่นขอยกเว้นภาษีและขออนุญาตส่งออกจากกรมสรรพสามิตประสานฝ่ายจัดหาและรักษาพัสดุเพื่อจ้างบริษัทขนส่งเพื่อนำยาเส้นพองไปยังท่าเรือส่งออกประสานฝ่ายวางแผนการผลิตเพื่อดำเนินการจ้างรมแก๊สเพื่อกำจัดแมลงและศัตรูพืชที่อาจติดมากับยาเส้นพองการขนส่งและการรมแก๊สเป็นขั้นตอนสำคัญในการรักษาสภาพและคุณภาพของยาเส้นพองและเป็นไปตามกฎระเบียบการนำเข้าสินค้าเกษตรเพื่อให้มั่นใจว่าสินค้าจะถึงมือลูกค้าในสภาพที่สมบูรณ์ยืนยันกำหนดวันส่งออกกับลูกค้าออกจดหมายเชิญเจ้าหน้าที่สรรพสามิตมาตรวจสินค้าในวันส่งออกเตรียมเอกสารส่งออกเช่นใบขับขี่ผู้ขับทะเบียนรถที่ขนสินค้าซีลล็อกตู้ใบสำคัญการรับเงินให้เจ้าหน้าที่สรรพสามิตลงนามหลังจากส่งออกทำการปิดการขายในระบบขายต่างประเทศและรับรองการส่งออกในระบบสรรพสามิตส่งเอกสารที่เกี่ยวข้องให้ฝ่ายบัญชีและการเงินจะเห็นได้ว่ามีขั้นตอนหลายขั้นตอนและเกี่ยวข้องกับหลายหน่วยงานจึงจำเป็นต้องมีคู่มือปฏิบัติงานซึ่งจะช่วยให้ผู้ปฏิบัติงานสามารถจำหน่ายยาเส้นพองได้อย่างมีประสิทธิภาพและลดความผิดพลาดต่อไปขอนำเสนอวิดีโอจากการปฏิบัติงานจริงเพื่อให้ผู้รับชมเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นการสุ่มตรวจจากบริษัทผู้ว่าจ้างผลิตยาเส้นพองโดยมีแบบฟอร์มการตรวจเพื่อดูขนาดของยาเส้นพองถุงพลาสติกที่บรรจุต้องไม่มีรอยขาดเนื่องจากเป็นการบรรจุสุญญากาศสภาพกล่องภายนอกต้องไม่ทะลุถึงกล่องชั้นในรวมถึงเครื่องหมายและเลขหมายหีบห่อซึ่งการขนส่งระหว่างประเทศเป็นการขนส่งของหลายเจ้าของหลายใบตราส่งต่อเรือขนส่งหนึ่งลำกฎการขนส่งจึงกำหนดให้ของที่จะขนส่งต้องจัดทำเครื่องหมายและนำไประบุไว้ในเอกสารนำเข้าส่งออกทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นใบแจ้งหนี้ใบกำกับราคาสินค้า BL และใบกำกับหีบห่อวางอลูมิเนียมฟอสฟีนใต้กล่องยาเส้นพองก่อนปิดด้วยผ้าใบตามมาตรฐานที่กรมวิชาการเกษตรกำหนดคือ120ชั่วโมงสารนี้จะระเหิดหายไปเองหรือเหลือเป็นขี้เถ้าหลังยาหมดฤทธิ์บริษัทจะออกเอกสารสำคัญที่ใช้รับรองว่าสินค้าได้ผ่านการรมแก๊สเพื่อกำจัดแมลงศัตรูพืชตามมาตรฐานที่กำหนดแล้วสำหรับนำไปยื่นขอใบรับรองปลอดศัตรูพืชซึ่งเป็นข้อกำหนดสำคัญในการส่งออกสินค้าไปยังประเทศปลายทางเกี่ยวกับการป้องกันการแพร่กระจายของแมลงศัตรูพืชหากไม่มีใบรับรองการรมแก๊สสินค้าอาจถูกปฏิเสธไม่ให้เข้าสู่ประเทศปลายทางหรือต้องถูกรมแก๊สซ้ำที่ประเทศปลายทางซึ่งอาจทำให้เกิดความล่าช้าและค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมได้จัดเรียงกล่องยาเส้นพองกล่องละ1ตู้คอนเทนเนอร์มีการบันทึกหมายเลขกล่องในแต่ละกล่องไว้สำหรับกล่องยาเส้นพองที่รอส่งออกให้คลุมมุ้งกันมอดไว้ก่อนตามปกติจะเริ่มขนตั้งแต่เช้าโดยใช้รถหนีบกับรถงาทำงานร่วมกันเพื่อความรวดเร็วและเพื่อให้รถลากตู้คอนเทนเนอร์ไปถึงท่าเรือไม่เกินเวลาราชการที่เจ้าหน้าที่สรรพสามิตปลายทางจะตรวจโดยปกติจะเป็นการส่งออกที่ท่าเรือแหลมฉบังช่องระบายอากาศตู้คอนเทนเนอร์มีหน้าที่ในการช่วยระบายอากาศภายในตู้คอนเทนเนอร์ช่วยลดความร้อนความชื้นและป้องกันการสะสมของก๊าซหรือกลิ่นไม่พึงประสงค์ที่อาจเกิดขึ้นจากการเก็บสินค้าภายในตู้คอนเทนเนอร์โดยเฉพาะเมื่อสินค้าที่ถูกบรรจุเป็นสินค้าที่ต้องการการควบคุมสภาพแวดล้อมเช่นผลิตภัณฑ์อาหารหรือสินค้าที่ไวต่อความชื้นหรืออุณหภูมิ
การติดตะแกรงกันแมลงที่ช่องระบายอากาศของตู้คอนเทนเนอร์เป็นการป้องกันไม่ให้แมลงหรือสัตว์เล็กๆเข้าสู่ภายในตู้คอนเทนเนอร์ซึ่งอาจทำให้สินค้าภายในได้รับความเสียหายหรือเกิดการปนเปื้อนโดยเฉพาะในกรณีของสินค้าประเภทเกษตรหรือผลิตภัณฑ์ที่ต้องการการดูแลเป็นพิเศษตรวจสอบทะเบียนรถทั้งส่วนหัวลากและหางลากจูงให้ตรงกับซีลล็อกตู้หมายเลขตู้และใบงานจากพนักงานขับรถพร้อมใบขับขี่ตรวจสอบสภาพตู้ให้เรียบร้อยก่อนเริ่มบรรจุยาเส้นพองเข้าตู้ทั้งด้านนอกและด้านในต้องไม่มีรอยรั่วคราบน้ำมันหรือกลิ่นน้ำมันบันทึกเวลาเริ่มบรรจุและเวลาบรรจุเสร็จการบรรจุยาเส้นพองเข้าตู้สามารถบรรจุได้110กล่องเนื่องจากมีน้ำหนักกล่องละ60กิโลกรัมโดยการเรียงจะมีการตะแคงกล่องชั้นบนเพื่อให้วางได้มากขึ้นติดกับดักฟีโรโมนล่อมอดยาสูบซึ่งเป็นสารสกัดที่เลียนแบบกลิ่นของมอดเพศเมียช่วยดึงดูดมอดเพศผู้เข้าสู่กับดักมีกาวดักจับชนิดพิเศษช่วยลดจำนวนประชากรมอดและป้องกันการขยายพันธุ์ของมอดยาสูบในระยะยาวบนกับดักเขียนเวลาที่ติดและเลขตู้คอนเทนเนอร์ด้วยเจ้าหน้าที่สรรพสามิตตรวจนับสินค้าและทำการล็อกตู้ด้วยกุญแจที่มีตรากรมสรรพสามิตและหมายเลขกุญแจซึ่งจะมีการตัดกุญแจและเปิดตู้เพื่อตรวจสินค้าโดยเจ้าหน้าที่สรรพสามิตปลายทางก่อนเข้าท่าเรือเพื่อเป็นการรับรองว่าสินค้าในตู้ได้มีการขนออกจากโรงงานเพื่อส่งออกจริง